พายุทอร์นาโดก่อตัวพัดถล่มพื้นที่การเกษตรใกล้กับเมืองเอบิลินในรัฐแคนซัสของสหรัฐอเมริกาสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนอย่างน้อย 20 หลังแต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสหรัฐอเมริกาเตือนว่าจะมีพายุรุนแรงและพายุลูกเห็บเกิดขึ้นอีกในพื้นที่แถบนี้ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมามีรายงานว่ามีพายุทอร์นาโดก่อตัวขึ้นถึง 14 ลูกในหลายพื้นที่รวมทั้งในรัฐแคนซัสรัฐมิสซูรีและโอคลาโฮมาสร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนต้นไม้และเสาไฟฟ้าหักโค่น